ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานเครื่องตัว IPL นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นทัชสกรีนนะครับอันดับแรกเมื่อคุณหมอเสียบปลั๊กนะครับด้านหลังเครื่องมันจะมีเบรกเกอร์นะครับตัวนี้ถ้าเบรกเกอร์เนี่ยสับลงนะครับก็คือเป็นออฟนะครับก่อนการใช้งานให้เราสับขึ้นนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นออนนะครับหลังจากนั้นมาที่หน้าเครื่องนะครับตัวนี้นะฮะตัวเครื่องให้คุณหมอบิดกุญแจนะครับเป็นกุญแจเปิดปิดเครื่องนะครับสับเบรกเกอร์ขึ้นดังนั้นขั้นตอนที่2บิดกุญแจนะครับแล้วตัวเครื่องก็จะเริ่มรันนะครับรอเวลาประมาณไม่ถึง1นาทีก็เดี๋ยวตัวเครื่องก็จะรันเข้าสู่โปรแกรมนะครับตัวนี้ IPL จะเป็นรุ่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ4สีนะครับสปอตไซส์ของตัว IPL จะอยู่ที่12x35 มิลนะครับก็คือตัวพื้นที่ของตัวแท่ง IPL นะครับ12x35 มิลเมื่อเข้าสู่หน้าจอนะครับตัวนี้ให้คุณหมอกดคำว่า Enter นะครับเพื่อเข้าสู่ตัวโปรแกรมนะครับเมื่อเข้ามาแล้วคุณหมอจะเห็นว่าโปรแกรมทำทรีทเมนต์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับตัวเครื่องจะโชว์ว่าจะถามว่าเราจะทำทรีทเมนต์อะไรนะครับโปรแกรมที่1คือ Hair Removal ก็คือกำจัดขนนะครับเราไปดูโปรแกรมถัดไปนะครับทำอะไรได้อีกทำ Vascular ก็คือเกี่ยวกับพวกเส้นเลือดรอยแดงนะครับก็คือโปรแกรม Vascular โปรแกรมถัดไปจะเป็น Skin Rejuvenation ก็คือจะเป็นโปรแกรมฟื้นผิวหน้าขาวใสนะครับมีโปรแกรม Pigment ก็คือยิงเกี่ยวกับพวกเม็ดสีคนที่เป็นจุดด่างดำนะครับโปรแกรม Acne ก็คือลดการอักเสบของสิวนะครับโปรแกรม Wrinkle ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับริ้วรอยนะครับช่วยฟื้นฟูริ้วรอยลดเลือนริ้วรอยนะครับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน Breast Enhancement ก็คือตัวเนี้ยเราสามารถใช้ IPL ยิงเป็นรูปเผือกม้าใต้ราวนมเพื่อยกกระชับทรงอกได้นะครับโอเคโปรแกรมก็จะมีเท่านี้นะครับจะมีหลายโปรแกรมอันดับแรกให้คุณหมอเลือกโปรแกรมก่อนว่าจะต้องการทำทรีทเมนต์อะไรนะครับสมมุติผมจะเข้าตัว Skin Reju นะครับปุ่มนะครับเมื่ออาจารย์เลือกแล้วให้กดปุ่มคำว่า Enter นะครับเข้ามาปุ๊บตัวเครื่องจะถามสกินไทป์ของคนไข้นะครับโดยเขาแบ่งตามลักษณะของสีผิวนะครับถ้าสีผิวที่ขาวเนี่ยจะเป็นสกินไทป์1แล้วไล่เข้มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงคล้ำสุดก็จะเป็นสกินไทป์5นะครับโดยปกติผิวคนเอเชียนะครับจะอยู่เป็นประมาณ3หรือ4นะครับถ้าเราไม่แน่ใจให้เลือกสกินไทป์ที่สูงไว้ก่อนนะครับเพราะสกินไทป์ที่สูงเนี่ยเขาจะตั้งค่าพลังงานค่อนข้างเซฟนะครับคือค่าพลังงานจะน้อยกว่าสกินไทป์ที่ต่ำๆนะครับโอเคสมมุติผมเลือกสกินไทป์3นะครับหลังจากนั้นเลือกระดับทรีทเมนต์มันจะมีทั้งหมด3ระดับคือซอฟต์มีเดียมอินเทนส์นะครับถ้าคุณหมอไม่เคสนั้นน่ะไม่เคยทำ IPL มาก่อนให้เริ่มจากซอฟต์ถ้าคนไข้เคสนั้นเคยทำมาจะโปรเกรสขึ้นให้เลือกเป็นมีเดียมหรืออินเทนส์ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำให้เริ่มจากซอฟต์แล้วค่อยไปอัพพลังงานข้างในได้นะครับเมื่อเราเลือกโปรแกรมแล้วว่าจะทำ Skin Rejuvenation Type 3 แบบซอฟต์นะครับโอเคถ้าแบ็กสมมติเราเลือกโปรแกรมผิดให้กดแบ็กก็คือมันจะย้อนกลับไปหน้าจอก่อนหน้านี้นะครับโปรเฟชชั่นอลเดี๋ยวผมขอข้ามก่อนนะครับมาสู่คำว่า Simple Mode โอเคถ้าเราอยากจะรู้ว่าSkin Reju Type 3 แบบซอฟต์เนี่ยเขาจะมีค่าพารามิเตอร์ยังไงนะครับให้กดคำว่า Simple Mode เข้ามาปุ๊บข้อดีของตัวเครื่องนี้คือสังเกตตัวกระพริบนะครับจะมี Recommend นะครับถ้าคุณหมอไม่มีความรู้เลยหรือคนใช้งานไม่มีความรู้เลยว่าเอ๊ะเราจะทำ Skin Reju เนี่ยควรใช้ฟิลเตอร์อะไรพลังงานเท่าไหร่ข้อดีตามที่เราเลือกสีผิวเลือกโปรแกรมมาตัวเครื่องจะประมวลผลแนะนำให้ว่าเราควรใช้ฟิลเตอร์อะไรอย่างตัวเนี้ยสกินไทป์3 Reju เขาแนะนำ510พลังงานอยู่ในช่วง23ถึง29เขาจะเซตไว้ที่มินิมัมที่เขาแนะนำคือ23ถามว่าเราตั้งต่ำกว่าที่เขาแนะนำได้ไหมได้หรือสูงกว่า29ที่เขาแนะนำได้ไหมกรณีที่ใช้งานไปเยอะพลังงานดรอปก็ได้นะครับตัวนี้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเครื่องใหม่ๆแนะนำให้อยู่ในเลนจ์เนี่ยค่อนข้างโอเคเพียงแต่ว่าถ้าอาจารย์ไปยิงในตรงที่สกินน้อยๆเช่นหน้าผากแนะนำลดลงมาประมาณ 2-3 จูลนะครับจากที่เขาแนะนำนะฮะแต่ถ้ายิงตรงบริเวณยูโซนตรงแก้มอะไรเงี้ยใช้ตามที่เขาเรคคอมเมนต์ได้เลยนะครับอันดับแรกตัวนี้เรามาดูโปรโตคอลที่เขาแนะนำแล้วก็ตัวเครื่องจะมีตัวหน้า
contact cooling นะครับก็คือเป็นความเย็นสัมผัสเนี่ยเราต้องปรับความเย็นเนี่ยแนะนำปรับให้สุดเลยนะครับปรับให้สุดเลยนะครับในโหมดนี้คุณหมอจะถามว่าแล้วเราสามารถปรับ pulse number pulse duration delay time ได้ไหม simple mode ไม่สามารถตั้งค่าตัว pulse duration delay time ได้ simple mode เป็นการแค่เลือกฟิลเตอร์เลือก energy นะครับถ้าอาจารย์ต้องการตั้งตัว pulse number delay time pulse duration พวกนี้ให้เข้าตรงกลางที่ผมข้ามมาก็คือตัว professional mode ใน professional mode จะสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้แต่ใน simple mode จะสามารถเล่นได้แค่ตัวพลังงานกับเลือกฟิลเตอร์แล้วก็ปรับ cooling นะครับแล้วเรามาลองดูตัวฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ที่แถมมากับตัวเครื่องจะมีทั้งหมด5ฟิลเตอร์420 510 560 610แล้วก็640นะครับแต่ถ้าคุณหมอบอกว่าอยากได้ฟิลเตอร์690 700 585พวกนี้มีนะครับแต่เป็น optional ต้องซื้อเพิ่มนะครับที่มากับ standard มีแค่5ฟิลเตอร์นะครับอย่างตอนนี้ตัวเครื่องแนะนำ510เราแค่หยิบ510ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะใส่นะครับโอเคอย่างตัวแฮนด์พีซนะครับตัวแฮนด์พีซเมื่อใช้งานตัวนี้จะเป็นฝาครอบนะครับให้คุณหมอเปิดก่อนนะฮะโดยการหักตัวนี้1ปุ๊บก็จะเปิดนะฮะต้องเปิดก่อนใช้งานทุกครั้งถ้าไม่งั้นเราไม่เปิดเรายิงไปปุ๊บมันจะไหม้ตัวพลาสติกนะครับตัวนี้สปอร์ตไซส์ของตัว IPL ก็คือ12x35 มิลนะครับก็เป็นขนาดสปอร์ตไซส์ที่ค่อนข้างพอเหมาะสามารถเข้าซอกจมูกได้แล้วก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับถ้าพร้อมใช้งานนะครับสังเกตตอนนี้หน้าจอแฟลชหน้าไฟแฟลชแลมป์เนี่ยยังไม่ติดนะครับให้เรากดปุ่ม ready นะครับเมื่อเรากดปุ่ม ready สังเกตตัวไฟแฟลชแลมป์จะติดนี่คือพร้อมใช้งานนะครับแต่นี้ผมจะแจ้งให้ดูว่าข้อ safety ของตัวนี้คืออะไรนะครับนี่ผมยังไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับไฟอยู่สถานะ ready คือพร้อมใช้งานถ้าผมกดยิงสังเกตได้ว่าไฟแฟลชแลมป์ไม่ติดนี่คือข้อเซฟกรณีที่คุณหมอลืมใส่ฟิลเตอร์นะครับบางทีการเบิร์นหลายครั้งคือตั้งโปรโตคอลทุกอย่างดีหมดแต่ลืมใส่ฟิลเตอร์ก็เบิร์นได้นะครับข้อดีของตัว IPL เครื่องนี้คือเขาจะโปรเทคคือถ้าลืมใส่ฟิลเตอร์ก็จะยิงไม่ออกนะครับยิงไม่ออกคราวนี้ผมเรดี้แล้วนะฮะผมแค่ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปวิธีการใส่ฟิลเตอร์ให้เอาด้านสีเหลืองที่เขียนว่า up เนี่ยขึ้นนะครับขึ้นหรือสังเกตง่ายๆให้ตัวเลขอ่านลงนะครับนี่อ่านเป็น510ด้านสีเหลืองขึ้นแล้วก็เราก็ดันเข้าไปตรงๆมันก็จะล็อกนะครับนี่คือผมใส่ฟิลเตอร์เรียบร้อยเรดดี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองยิงดูนะครับ3 2 1ตัวนี้ก็จะมีแสงไฟแฟลชออกก็คือถ้าฟิลเตอร์ครบอยู่ในสถานะเรดดี้ตัวนี้ก็จะมีไฟแฟลชแลมป์ออกนะครับตัวนี้หน้า contact cooling ก็จะมีความรู้สึกเย็นนะฮะก็จะเย็นนะฮะตัวนี้ก็ช่วยลดความร้อนสะสมได้นะครับถ้าคุณหมอต้องการสแตนบายกดสแตนบายนะครับไฟแฟลชแลมป์ก็จะดับนะครับตัวนี้ไฟแฟลชแลมป์ก็จะดับนะฮะซึ่งตัวนี้การใช้งานค่อนข้างง่ายแค่คุณหมอเลือกโปรแกรมเลือกสกินไทป์ของคนไข้ตัวเครื่องจะประมวลผลเล็กคอมเมนต์ให้ทั้งตัวฟิลเตอร์ทั้งตัว Energy ให้นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าจริงไหมนะครับนี่ผมเข้าสกินไทป์3จะเป็น510 23ถึง29แล้วเราลองเปลี่ยนสกินไทป์นะฮะเรายังอยู่ในโหมดรีจูแต่เพิ่มสกินไทป์ให้เข้มขึ้นแล้วลองเข้าไปดูนะครับสังเกตการเล็กคอมเมนต์ก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับก็คือตัวนี้จะเล็กคอมเมนต์เป็น560พลังงาน16ถึง22สังเกตได้ว่าถ้าสีผิวเขาคนไข้เข้มขึ้นฟิลเตอร์เขาจะตั้งให้ลึกขึ้นเพื่อเซฟนะครับพลังงานก็จะลดลงนะฮะเพราะคนสีผิวคล้ำเนี่ยมีความสามารถในการดูดซับพลังงานเนี่ยได้ดีกว่าคนผิวขาวนะครับพลังงานจึงต้องลดลงนะครับตัวนี้ข้อดีคือทุกอย่างจะถูกเซตติ้งไว้หมดแล้วนะฮะแต่ในโหมด Simple Mode ย้ำอีกทีนึงนะครับคืออาจารย์ไม่สามารถเซตตัว pulse number pulse duration delay time ได้ถ้าต้องการเซตเรามาดูวิธีการเซตถ้าอาจารย์ต้องการเซตให้เข้าตรงกลางนะครับที่เขียนว่าตัว professional mode กดแตะเข้าไป
Professional คุณหมอต้องเลือกฟิลเตอร์เองนะฮะโอเคสมมติผมจะเลือก560กด Enter เข้าไปนะฮะสังเกตหน้าจอจะคล้ายๆกันจะไม่มี recommend แล้วนะครับคำว่า professional คือคุณหมอก็ต้องตั้งค่าเองนะครับซึ่งตัวนี้วิธีการก็คือตัวนี้ความแตกต่างคืออาจารย์สามารถตั้งตัว pulse number ได้เช่นตัวนี้3ลูกอาจารย์อยากตั้งเหลือ2ก็ได้ pulse duration อยากให้กว้างขึ้นก็สามารถทำได้ delay time ตั้งเท่าไหร่ก็สามารถทำได้นะครับตัวนี้ก็มีตั้ง cooling เหมือนเดิมแนะนำให้ปรับสูตรนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือคำว่า pulse interval pulse interval หมายความว่ากรณีที่อาจารย์กด hand switch ตัวเนี้ยค้างไว้นะครับกด hand switch ค้างไว้เลเซอร์หรือแสง IPL เนี่ยจะออกมาทุกๆกี่เซกให้เหมาะกับการมุกมือตัวนี้อาจารย์สามารถปรับเวลาได้นะครับเช่นอาจารย์มุกมือช้าอาจจะ interval สัก2เซกหรือ3เซกนะฮะแต่ถ้าคนนั้นมุกมือเร็วเอาแค่1เซกก็ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองตัวอย่างนะครับนี้ผมตั้งเป็น2เซกก่อนนะฮะกด ready ผมใส่ฟิลเตอร์เข้าไปเหมือนเดิมนะครับนะฮะย้ำอีกทีนะฮะตัว hand switch กดได้2ปุ่มนะฮะคือปุ่มนี้กรณีที่อาจารย์ถนัดจับอย่างนี้หรือปุ่มด้านข้างตรงนี้กรณีที่อาจารย์บางท่านถนัดจับแบบนี้นะครับโอเคคราวนี้ผมจะกดปุ่ม hand switch เนี่ยค้างไว้นะครับนี้ผมตั้ง pulse interval 2เซกนะฮะ pulse interval 2เซกแล้วเรามาลองดูแสงนะครับแสงเนี่ยมันจะคำว่า interval 2เซกหมายว่าถ้ากดค้างไว้เลเซอร์หรือแสงเนี่ยจะออกมาทุกๆ2วินาที1ลูกนะฮะ1 2 3นี่ผมค้างไว้นะฮะมันจะเว้นไว้2วิแล้วถึงออกมา1ลูกนี่คือ interval ถ้าอาจารย์อยากให้มันสั้นกว่านี้ก็ตั้งเป็น1วิมันก็จะออกมาเร็วขึ้นนะฮะตัวนี้โอเคนะฮะนี่คือในโหมดของ professional ความแตกต่างกับ simple mode คือตั้งตัว pulse number ได้ตั้งตัว duration ตั้ง delay แล้วก็ตั้ง pulse interval ได้นะครับนี่คือ professional ส่วนใหญ่ทุกโปรแกรมไม่ว่าอาจารย์เข้าไปเขาก็จะถามตัวสกินท้ายให้เลือกระดับ soft medium intense นะครับแต่มันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่โหมดมันมีค่อนข้างดีเทลให้เลือกเยอะนั่นคือโปรแกรมกำจัดขนนะครับเข้ามาสมมุติเราลองเข้าไปดูนะครับสังเกตโปรแกรมกำจัดขนเนี่ยมันจะมีดีเทลเยอะกว่าเมื่อกี้นะครับคือ1ให้เลือกว่าขนเนี่ยเป็นขนผู้ชายหรือขนผู้หญิง2เลือกสกินไทป์สีผิวของคนไข้นะฮะ3 hair density คือความหนาแน่นของเส้นขนว่าขนเนี่ยมันดกมากน้อยแค่ไหนนะฮะก็คือตัวนี้มีระดับ soft medium intense นะครับแล้วก็ hair color คือสีของขนนะฮะว่าสีค่อนข้างเป็นอ่อนๆคือ light blonde light brown นะฮะสีน้ำตาลอ่อนหรือสีเข้มนะฮะพวกนี้จะมีผลกับการแนะนำค่าพารามิเตอร์สุดท้าย hair thickness คือความหนาของเส้นขนว่าเส้นขนเนี่ยเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่นะฮะพวกนี้เราเลือกไปทั้งหมดปุ๊บกดมาปุ๊บตัวเครื่องก็จะประมวลผลนะครับจากค่าที่เราเลือกก็จะเป็น recommend ออกมาดังนั้นสำคัญคือการเลือกค่าต่างๆต้องให้สัมพันธ์กับขนนะครับก็จะประมวลผลออกมาได้ถูกต้องนะครับตัวนี้นะฮะสังเกตการใช้งานก็จะเหมือนเดิมนะฮะนี่เราเข้า simple mode ตั้งตัว pulse number ไม่ได้ pulse duration ไม่ได้ตั้งได้ cooling แนะนำปรับสูตรตัวนี้มี recommend ให้นะฮะถ้าจะใช้งานก็กด ready นะครับตัวนี้การใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับซึ่งการกำจัดขนมีคุณหมอสอบถามเข้ามาว่าเราจะยิงแบบไหนนะฮะโดยปกติขนทุกแบบตามพารามิเตอร์ให้เนี่ยเขายิงกับเจลก็คือการใช้เครื่องเนี่ยเราต้องใช้ IPL เจลนะฮะ IPL เจลนะฮะซึ่งพวก IPL เจลพวกนี้เรามีแถมไปให้กับตอนซื้อขายเครื่องอยู่แล้วนะครับ1 กิโลนะฮะซึ่งโดยปกติขนเนี่ยจะยิงทุกอย่างนะฮะเวลายิงหน้าขาวใสอะไรยิงเม็ดสียิงตัวสิวพวกเนี้ยจะต้องใช้ IPL เจลทาก่อนนะฮะแต่ขนเขาจะมี2เทคนิคนะฮะ
เทคนิคที่ 1 คือยิงแบบเจลธรรมดาก็เหมือนยิงโหมดปกติทั่วไปนะฮะแต่เทคนิคที่ 2 คือยิง without gel คำว่ายิง without gel นะครับนะฮะยิง without gel คือยิงแบบไม่ใช้เจลแต่คำว่าไม่ใช้เจลเนี่ยคำว่าไม่ใช้เจลเราต้องลดพลังงานลงมาจากที่เขาเลคคอมเมนต์เนี่ยผมแนะนำลดลงมาสักประมาณ 3-4 จูลนะฮะแล้วเรากด ready นะครับสังเกตคือวิธีการยิงแบบ without gel คือเราไม่ได้เอาตัวหัว IPL เนี่ยแนบผิวแล้วยิงทับผิวเลยนะครับอันนี้เบิร์นแน่นอนนะฮะ without gel คือเราใช้ความเย็นของหน้า contact cooling ตัวเนี้ยนะครับคูลผิวก่อนนะฮะคูลผิวตรงที่บริเวณที่มีขนนะฮะแต่วิธี without gel เนี่ยแนะนำสำหรับสกินไทป์ขาวๆเช่น 1-3 ถ้าสกินไทป์สีผิวเขาเข้มเนี่ยผมไม่แนะนำวิธีนี้นะครับก็คือใช้ contact cooling เนี่ยคูลก่อนหลังจากนั้นยกนิดนึงแล้วค่อยยิงยกห่างจากผิวเนี่ยประมาณสัก2 มิลนะครับ2 มิลนะฮะเดี๋ยวให้ดูสังเกตตัวขนตรงนี้นะฮะผมจะมีขนอ่อนๆตรงนี้นิดนึงนะฮะผมใช้ contact cooling คูลหลังจากนั้นผมยกแล้วนะ1 2 3นะฮะก็จะมีรอยไหม้ของขนคล้ายๆตัวรองเท้าอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวลองอีกจุดหนึ่งนะครับตัวนี้ตรงบริเวณนิ้วก้อยนะครับคูลแล้วก็ยกห่างนิดนึง3 2 1นะฮะสังเกตตัวนี้ก็จะมีขนไหม้นะครับก็คือตัวเนี้ยเราสามารถยิงกำจัดขนพวกนี้ได้เลยก็คือขนมันก็จะหลุดได้นะครับซึ่งโดยปกติวิธีแบบนี้แนะนำเฉพาะสีผิวขาวๆนะครับแต่ถ้าสีผิวเข้มพวกเนี้ยให้คุณหมอทาเจลแล้วก็ยิงไปตามปกติได้เลยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับการบำรุงรักษาเครื่องนะฮะก็คือตัวสำคัญคือฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์พวกนี้แนะนำให้ทำความสะอาดใช้ผ้าเช็ดเลนนะครับชุบแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดหมาดก็ได้นะครับก็คือตัวนี้พยายามอย่าให้มีรอยถ้ามีรอยตรงนี้เวลาแสงผ่านแสงมันก็จะไปจับกับพวกสิ่งสกปรกทำให้เลนมันร้าวหรือแตกได้ในอนาคตนะครับตัวนี้หมั่นทำความสะอาดนะฮะถ้าไม่ตกไม่แตกพวกนี้ใช้งานได้ตลอดนะครับใช้งานได้ตลอดนะฮะส่วนตัวแฟลชแลมป์ที่มันแฟลชตัวแสงนะฮะพวกเนี้ยนะฮะจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 60,000 ช็อตนะฮะ 60,000 ช็อตถึงจะเปลี่ยนแลมป์นะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับดูดีหน้าจอนะครับเขาจะเขียน total เขานะฮะด้านซ้ายจะเป็นผลรวมก็คือเครื่องเนี่ยใช้มาแล้วทั้งหมดตั้งแต่เปิดเครื่องเนี่ยกี่ช็อตส่วนสแลชด้านหลังจะเป็นณเซสชันนั้นๆซึ่งอาจารย์สามารถรีเซ็ตได้เช่น1เคสทำไปก็รีเซ็ตมันก็จะเป็น0นะครับก็คือตัวนี้สามารถดูว่าเคสนี้ใช้ไปทั้งหมดกี่ช็อตแต่ด้านซ้ายเนี่ยไม่สามารถรีเซ็ตได้นะครับก็คือจะเป็น total เขาเมื่อครบ 60,000 ตัวนี้ต้องเปลี่ยนแลมป์นะครับต้องเปลี่ยนแลมป์นะครับตัวนี้ซึ่งเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะฮะการบำรุงรักษาพวกเนี้ยพวกเลเซอร์พวกนี้นะครับหรือเครื่อง IPL พวกนี้มันจะต้องบำรุงรักษาโดยการเติมน้ำกลั่นนะครับเติมน้ำกลั่นแล้วเราถามว่าดูเดี๋ยวเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะต้องเติมนะครับด้านหลังนะครับพวกนี้ดูดิก่อนไปใช้งานเนี้ยเราจะเติมให้เต็มอยู่แล้วนะครับมันจะเต็มโชว์ระดับน้ำได้นะครับซึ่งระยะยาวนะฮะแม้มันจะเป็นระบบปิดมันก็จะมีการสูญเสียน้ำได้นะครับมีการระเหยได้นะครับถ้ามันต่ำกว่าครึ่งนะครับต่ำกว่าครึ่งนี่คือสถานะที่เราต้องเติมแล้วนะฮะซึ่งวิธีการเติมเนี่ยทางช่างก็จะไปสอนนะฮะโดยเดี๋ยวผมพูดคร่าวๆก็คือเขาจะเสียบตัวสายน้ำตรงนี้แล้วก็พร้อมกลวยนะฮะคือน้ำเนี่ยมันจะถูกเติมมาจากข้างล่างนะฮะแล้วเราเปิดรูระบายข้างบนนะครับเราสังเกตได้ว่าน้ำมันก็จะค่อยๆขึ้นมานะฮะจนมันล้นรูระบายหรือมันเต็มตัวนี้นั่นคือพอนะครับตัวนี้นะฮะโดยปกติตัวนี้เดี๋ยวช่างหน้างานก็จะไปสอนการใช้งานนะครับโอเคนะฮะสมมติถ้าคุณหมอเลิกใช้งานเรียบร้อยนะฮะเลิกใช้งานเราจะทำยังไงก็แบ็กกลับไปหน้าจอหลักแบ็กจนมาถึงหน้าจอหลักตัวนี้นะครับหลังจากนั้นก็ให้กดบิดกุญแจ
ปิดเครื่องนะครับ หลังจากนั้นก็สับเบรกเกอร์ด้านหลังลงสับเบรกเกอร์ถอดปลั๊กนะครับนี่คือจบการใช้งานนะครับโอเคงง